ากจะมาอยู่ฟาร์มสเตย์แต่ไม่อยากอยู่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ เดินทางสะดวกมากค่ะฟาร์มที่นี่ก็น่ารักสไตล์ญี่ปุ่นท่ามกลางขุนเขาที่เชียงใหม่นะคะที่นี่ก็มีบ้านพักเพียงแค่4หลังกับอีก1ห้องคือบ้านเรียวกังสไตล์ญี่ปุ่นสำหรับ2คนบ้านหลองข้าวบ้านพักสไตล์ล้านนาสำหรับ2คนแล้วก็บ้านคอตเทจเป็นบ้านสไตล์เล็กๆค่ะที่นี่ราคาบ้านพักก็เริ่มต้นอยู่ที่ 3,300 บาทต่อหลังนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากมาอยู่ฟาร์มสเตย์แต่อยากมากินข้าวหรือว่าทานกาแฟที่นี่ก็มีให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีน้องหมาเพื่อถ่ายรูปด้วยค่ะเราก็ขึ้นมากินข้าวที่โมริฟาร์มครับออเทนติกมากแต่ตอนนี้ผมจะมาห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะก็เดินมาจากคาเฟ่นะครับเมื่อกี้ก็เป็นห้องน้ำให้เข้าโอเคห้องน้ำสะอาดมากก็ขับรถขึ้นเขามานะครับอยู่แถวแม่ริมสวยมากทุกคนควรมาคือที่นี่คนกรุงเทพทั้งนั้นไม่ใช่คนโลคอลหรอกที่มาเที่ยวก็เป็นฟาร์มที่เราไปดูได้น้องหมาด้วยแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวรออาหารมาที่นี่ก็เน้นอาหารญี่ปุ่นเป็นเซตนะคะมีทั้งทงคัตสึข้าวแกงกะหรี่เกี๊ยวซ่าแล้วก็ไก่คาราเกะค่ะนอกจากนี้ที่นี่ก็ออร์แกนิกมากๆเลยนะคะมองไปข้างหน้าก็จะมีสวนสตรอเบอรี่ให้เราเก็บได้ด้วยค่ะเป็นร้านกาแฟวิวน้ำตกนะคะแล้วก็มีชิลถ่ายรูปสะพานไม้ยาวถึง30 เมตรด้วยค่ะที่นี่ก็เต็มไปด้วยเครื่องเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าหวาดเสียวด้วยเช่นกันเช่นซิปไลน์หรือว่าโหนสลิงซึ่งมีมากถึง36 สถานีแล้วก็มีโคสเตอร์ซึ่งคล้ายรถไฟเหาะมีควิกจัมป์ที่คล้ายบันจี้จัมป์กระโดดจากความเร็วสูงแล้วค่อยๆลดความเร็วลงมาจนถึงฐานล่างสุดด้วยค่ะเราก็มาถึงจังเกิลจากคาเฟ่แล้วนะครับวันนี้จะมาเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ไม่ก็ไอ้รถที่มันขับลงมาล้างเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มมาตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะกล้าหาญพอที่จะเล่นหรือเปล่าจอนนะอย่าก็เอาอันอื่นสิครับใหญ่มากถึงแล้วค่ะแลนด์มาร์คใหม่แห่งเชียงใหม่ชื่อแดนเทวดาค่ะที่นี่อยู่ที่อำเภอแม่แตงค่ะค่าเข้าชม50 บาทแบ่งเป็นทั้งหมด4โซนด้วยกันก็คือโซนที่1เป็นร้านกาแฟแล้วก็โซนที่4จะจำลองตลาดเก่าของแม่แตงค่ะ ส
คือช้างเดินบนถนนแบบจริง ๆ แบบฟรีจริง ๆ เลยแป๊บนะครับเดี๋ยวผมตกใจ ตรงนี้นี่เดี๋ยวก่อนจ้าบัต้องจ้าเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเอาล่างหมดละฟรีโรมฟรีแล้วค่ะขับขึ้นมาจากแดนเทวดา 22 กิโลก็คือ Stay Wild Cafe นะคะ เป็นที่พักกลางป่า ที่นี่มีบ้านพักเพียง 6 หลังเท่านั้นค่ะ พี่เขาบอกว่าไฟที่นี่จะใช้ได้ถึง 4 ทุ่ม หลังจากนั้นจะใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ ที่นี่ถ่ายรูปสวยทุกมุมจริงๆเลยนะคะ บ้านพักเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากๆติดกับน้ำตกเลยแม่น้ำปิง